ยสงสัยไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนที่มืดมิดขอเวลาเพียงไม่กี่วินาที คุณจะได้พบกับเรื่องลึกลับที่ไม่เคยรู้มาก่อนแมวดำตัวหนึ่งกระโดดขึ้นบนท่าเรือเก่ามันสอดส่องหาปลาในถังไม้ที่ชาวประมงทิ้งไว้จู่ๆเสียงปลาตัวใหญ่กระโดดออกมากแมวพุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็วแต่ปากของมันก็รับสัมผัสความเย็นเยียบและกลิ่นคาวของเลือดปลานิ่งสนิทจนแมวต้องถะออยห่างเสียงปลาหัวเราะแผ่วเบาราวกับกระซิบข้างหูทำให้แมววิ่งหนีอย่างหวาดกลัวแมวไม่หวนกลับมาที่ท่าเรือแห่งนั้นอีกเลยกดไลค์ถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับนี้และกดติดตามเพื่อติดตามเพิ่มเติม